สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีในสังคมยุคสมัยนี้ลูกๆหลานๆมักหลงลืมความสำคัญของพ่อแม่ปู่ย่าตายายปล่อยให้ท่านเหล่านั้นเฝ้ารอการกลับมาของลูกหลานที่นานๆจะมาเยี่ยมเดือนละครั้งหรือหลายๆเดือนมาครั้งหนึ่งลูกหลานลืมนึกถึงหัวใจของผู้สูงอายุที่ท่านเหล่านั้นต้องการให้ลูกหลานที่ท่านเคยฟูมฟักเลี้ยงดูหันมาดูแลท่านบ้างในยามที่ท่านเหล่านั้นไร้เรี่ยวแรงแถมยังมีโรคลุมเร้ามากมายจึงต้องการกำลังใจจากลูกหลานเป็นยาใจช่วยให้ท่านมีกำลังใจอยู่ต่อไปได้ซึ่งแทบจะทุกครอบครัวเลยก็ว่าได้ที่ลูกหลานเมื่อเติบโตแยกย้ายไปมีครอบครัวกันแล้วมักลืมพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้อยู่ตามลำพังและคิดว่าท่านยังคงแข็งแรงดีอยู่เสมอเพราะท่านเหล่านั้นไม่เคยบ่นถึงความเจ็บป่วยของตัวท่านให้ลูกหลานฟังเลยจึงกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้ลูกหลานคิดว่าท่านไม่เป็นอะไรเลยไม่สนใจดูแลท่านอีกทั้งยังไม่รู้ว่าท่านเหล่านั้นเฝ้านับวันเดือนรอคอยการกลับมา การกลับมาของลูกหลานที่จะมากลับมาเยี่ยมท่านที่กว่าจะผ่านไปแต่ละวันด้วยใจที่จดจ่อถึงการกลับมาของลูกหลานคนส่วนใหญ่ที่รักลูกหลานของตนเองแต่ลืมรักพ่อแม่ปู่ย่าตายายของตนเองด้วยเช่นกันบางคนไร้น้ำใจกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายอีกเขาลืมไปว่าแม้ไม่ช้าตัวเขาเองก็กลายเป็นคนสูงอายุเช่นกัน อย่ารอให้กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ ถึงเวลานั้นจะเอามือก่ายหน้าผากนอนไม่หลับน้ำตาไหล มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ดังเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ แม่ไม้วัยชราลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่งต่างแต่งงานมีครอบครัวกันไปหมด พ่อสามีเธอเสียชีวิต เธอก็มาอยู่กับลูกสาวแต่ลูกเขยไม่สนใจแม่ยายเลยไม่เคยพูดถามไถ่อาการทุกข์สุขใดๆทั้งสิ้นทั้งที่อยู่ในบ้านเดียวกันแท้ๆตัวลูกสาวเองก็มีลูกสาวหนึ่งลูกแฝดชายหนึ่งคู่ตัวหญิงม่ายคนนี้อายุ75ปีแล้วก่อนหน้านี้เธอยังแข็งแรงดีอยู่เธอรักและดูแลลูกหลานของเธอเป็นอย่างดีแต่เธอไม่เคยสนใจดูแลแม่ของตัวเองเลยที่มีอายุ95ปีมีหลายโรคลุมเล้านานๆหลายๆเดือนจะมาเยี่ยมสักครั้งหนึ่งในการมาแต่ละครั้งก็ไม่เกิน5นาทีด้วยเหตุผลว่าเธอจ้างแท็กซี่ให้รอเธอกลับหมู่บ้านด้วยเดี๋ยวค่ารถจะขึ้นราคาแพงเรียกว่ามาเพื่อให้เห็นหน้ากันเท่านั้นยังไม่ทันจะพูดคุยอะไรเลยอีกทั้งเธอไม่มีเงินที่จะมาส่งเสียให้แม่กินขนมบ้างเลยเธอรักลูกของเธออย่างสุดหัวใจแต่เธอไม่เคยรักแม่ของตัวเธอเลยมีครั้งหนึ่งน้องสาวเธอมีความจำเป็นต้องผ่าตัดมดลูกนอนโรงพยาบาล6 วันจำเป็นต้องมีญาติเซ็นเอกสารให้ผ่าตัดและมาดูแลน้องสาวเธอจำใจมาเพราะไม่มีใครทุกวันที่เธอมาเยี่ยมน้องสาวเธอก็มาจริงแต่มาแค่5 นาทีให้เห็นหน้าว่ามาแล้วนะเธอบอกต้องรีบกลับไปรับหลานกลับจากโรงเรียนให้แท็กซี่รออยู่แถมเธอยังให้เบอร์มือถือเบอร์ผิดถูกกับทางโรงพยาบาลน้องสาวมารู้เรื่องตอนหลังเพราะว่าหมอนัดให้มาดูอาการอีก1 อาทิตย์หลังจากกลับบ้านไปแล้วนางพยาบาลสอบถามเบอร์โทรศัพท์ญาติอีกครั้งหนึ่งพอบอกเบอร์ไปเบอร์ไม่ตรงกันดีที่น้องสาวเธอแข็งแรงไม่เป็นอะไรถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรอให้พี่สาวมาเยี่ยมจึงจะรู้ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นว่าทำไมพี่น้องกันแท้ๆจึงทำเช่นนี้แถมระหว่างน้องสาวผ่าตัดพี่สาวเที่ยวไปเป่าประกาศให้ใครต่อใครรู้ว่าน้องสาวเป็นมะเร็งใกล้ตายใครๆก็ตกใจว่าทำไมคนดีจึงเป็นมะเร็งตายเมื่อเธอทั้งที่เธอกตัญญูต่อแม่ดูแลแม่เป็นอย่างดีทั้งที่ความจริงน้องสาวเป็นแค่พังผืดในโพรงมดลูกไม่ได้เป็นมะเร็งอีกอย่างก็อายุมากแล้ว60 ปีหมอแนะนำว่าตัดมดลูกเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นอะไรและเธอก็หายเป็นปกติจนทุกวันนี้ผ่านมา8 ปีแล้วน้องสาวเธอแข็งแรงปกติดีไม่เป็นอะไรเลยในทางกลับกันเมื่อ2 ปีที่แล้วอยู่
หญิงม่ายคนนี้นอนตรวจนมของตัวเองพบว่ามีก้อนเนื้อแข็งที่นมร้อนใจรีบไปโรงพยาบาลเอกชนผลการตรวจเธอเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่4ระยะสุดท้ายหมอที่โรงพยาบาลเอกชนนัดผ่าตัดเต้านมให้เธอแต่ผ่าไม่หมดจึงเป็นสาเหตุให้มะเร็งของเธอกระจายไปทั่วตัวไปที่ต่อมน้ำเหลืองปอดตับไตเธอไปผ่ากับหมอศัลยกรรมที่มีฝีมือในการผ่าตัดแต่ไม่ใช่เป็นหมอรักษามะเร็งนี่คือสาเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นและหมอคนนี้ก็ส่งตัวเธอไปรักษากับหมอมะเร็งที่โรงพยาบาลกึ่งเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกันกับหมอคนนี้หมอให้เธอคีโมรอบแรก6เข็มโดย3อาทิตย์ฉีด1ครั้งปรากฏว่าไม่ดีขึ้นจึงให้คีโมรอบที่2อีกหยุดได้บางส่วนพร้อมกับฉีดยามุ่งเป้า18เข็มตรวจคลื่นหัวใจและอื่นๆรวมระยะเวลาในการรักษา2ปีครึ่งอาการของมะเร็งก็ไม่ดีขึ้นเลยลามไปทั่วตัวเธอก็พยายามดิ้นรนย้ายโรงพยาบาลเพื่อรักษามะเร็งแต่หมอทุกคนก็กลับปฏิเสธในการรักษาบอกให้กลับไปรักษาที่เดิมโดยหมอบอกว่าอาการมะเร็งของเธอไม่สามารถรักษาหายได้แต่ประคองอาการว่าเป็นครั้งไปที่มาและการเป็นมะเร็งของเธอเป็นระยะที่4ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วตอนนี้ปรากฏว่าเธอปวดขาเริ่มเดินไม่ได้เธอตระเวนไปฉีดยาแก้ปวดเข็มละ1,300 บาทตามคลินิกและโรงพยาบาลต่างๆพอหมดฤทธิ์ยาก็ปวดอีกเพราะหมอไม่รู้ว่าการปวดของเธอเป็นการปวดของมะเร็งกระดูกมันลามไปกินกระดูกแล้วเธอปวดมากจนอยากตายวันหนึ่งเธอโทรมาคุยกับน้องสาวว่าอยากนอนแอดมิทที่โรงพยาบาลสัก3 คืนเพราะตอนนี้เป็นช่วงสงกรานต์พอดีไม่มีโรงพยาบาลไหนยอมรับเธอเลยน้องสาวบอกให้มาโรงพยาบาลใกล้บ้านน้องสาวเสร็จจะพูดคุยกับหมอขอนอนสัก3 วันเพื่อให้หมอฉีดยาแก้ปวดให้หมอตรวจถามเหตุผลต่างๆนานาหมอก็ยอมรับให้ช่วยฉีดยาแก้ปวดให้แต่ไม่รักษาเรื่องมะเร็งกระดูกให้นะให้กลับไปรักษาที่เดิมกินยาแก้กินยาแก้ปวดฉีดยาแล้วก็ผสมยาแก้ปวดอย่างแรงในน้ำเกลือ2 ขวดอาการจึงดีขึ้นหน่อยพอหมอบอกให้กลับไปรักษาที่เดิมที่โรงพยาบาลที่เธอรักษาอยู่เพราะที่นี่ไม่มีหมอรักษามะเร็งกระดูกระหว่างที่เธอนอนโรงพยาบาล3 คืนจึงรู้สึกถึงของการเจ็บป่วยว่าลูกๆของเธอทั้งชายหญิงที่ไปเยี่ยมเธอที่เธอรักสุดหัวใจมาแค่5 นาทีมาแค่ให้เห็นหน้าแล้วก็รีบกลับไปธุระของแต่ละคนกรรมทำหน้าที่ของมันแล้วเธอนอนไม่หลับทั้ง3 คืนเลยเอามือก่ายหน้าผากคิดอะไรไม่รู้ดีที่น้องสาวเธอมานอนเฝ้าไข้เธอน้ำตาไหลนึกถึงการกระทำต่างๆที่เธอทำและพูดถึงน้องสาวรับหลังกับคนอื่นบัดนี้คนที่เธอนินทาให้ร้ายกลับมานอนเฝ้าไข้ตัวเธอเองกินข้าวไม่ได้กินได้แค่มื้อละ1-2 คำเท่านั้นก่อนหน้านี้ระหว่าง2 ปีครึ่งเธอไปคีโมคนเดียวโดยไม่มีลูกๆไปเป็นเพื่อนด้วยเพราะลูกๆทุกคนทำงานจนหมอโรงพยาบาลว่าไม่ว่างก็ต้องว่างแม่แก่แล้วอายุ70 กว่าปีแล้วให้มาคีโมคนเดียวได้อย่างไรเดี๋ยวเป็นอะไรกลางทางแล้วจะทำอย่างไรระยะหลังที่อาการป่วยของเธอหนักมากขึ้นเรื่อยๆเธอเดินไม่ไหวแล้วนั่นแหละลูก2 คนจึงสลับกันพาเธอไปหาหมอที่โรงพยาบาลตอนนี้เธอรู้ซึ้งถึงความรู้สึกของแม่ที่เวลาป่วยอยู่โรงพยาบาลแต่เธอไม่เคยมาเยี่ยมมาดูแลเลยเธอมาแต่ละครั้งก็มาแค่5 นาทีเท่านั้นทุกอย่างเธอรับเหมือนกับที่เธอทำกับคนอื่นๆไม่รู้ว่าตัวเธอจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนกับความเจ็บปวดอันนี้สวัสดีค่ะ